สวัสดีครับผมแจ็คครับ EP นี้ก็จะเป็น EP บอกเล่านะครับในการใช้งานเจ้าตัวรถไฟฟ้าตัดหญ้านะครับที่บังคับวิทยุหลายท่านจะสังเกตได้ว่าช่วงแรกๆที่ผมทำกล่องคอนโทรลจะเป็นวิทยุบังคับมือเดียวนะครับซึ่งมันมีฟังก์ชันแค่เปิดปิดการทำงานเพื่อรองรับในการทำฟังก์ชันต่างๆผมก็เลยไปซื้อตัวนี้เป็นรีโมทของไฟสกายที่มีทั้งหมด10 Channel นะครับเพื่อรองรับการใส่ฟังก์ชันเข้าไปอีกนะครับคิดอะไรออกก็จะใส่เข้าไปนะครับสำหรับตัวเจ้าเครื่องตัดหญ้ารถไฟฟ้าปัญหาหลักๆที่เจอในช่วงแรกจะเห็นได้ว่าเวลาตัดหญ้ารกๆนะครับจะเป็นมีหญ้าเครือเถาวัลย์จะมีการพันที่หัวตัดตลอดเวลาถ้าตัดหญ้าสูงๆหน่อยอย่างเงี้ยก็จะมีการพันทำให้กำลังมันลดลงเร็วมากนะครับเพราะว่ามันมีหญ้าไปติดแล้วทำให้มอเตอร์กินกระแสเยอะขึ้นแล้วก็ทำงานหนักมากขึ้นวิธีแก้ผมก็เลยได้ไปซื้อตัวกันหญ้าพันของเครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบบสะพายตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ใส่น็อตตรงที่ใบตัดทั้ง2ฝั่งเพื่อทำให้มันเวลามันปั่นให้มันเป็นกาดไม่ให้หญ้าเข้าไปพันนะครับแล้วก็มีเซฟตี้ข้างในอีกคือตัวกันหญ้าพันใส่เข้าไปสำหรับตัดที่มันมีตัวที่เล็ดลอดเข้าไปอีกนะครับมันก็ทำให้สามารถตัดหญ้าที่มีเครือเถาวัลย์หรือว่าหญ้าสูงได้สบายนะครับส่วนกำลังมอเตอร์ที่ผมใช้ตอนนี้คือเป็นมอเตอร์แปลงถ่านขนาด24โวลต์ 1,000 วัตต์แล้วก็800วัตต์2ตัวนี้จะสลับการใช้งานแล้วก็สลับการเทสดูก็กำลังประมาณเท่ากันครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากอาจจะแตกต่างกันตรงที่สเปคเฉยๆครับข้อเสียของมอเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นมอเตอร์แปลงถ่านที่ต้องใช้กระแสที่สูงมากนะครับเคยวัดไฟตอนใช้งานพีคๆก็ขึ้นไปถึง150แอมป์170แอมป์เลยนะครับซึ่งผมวัดจาก BMS ของตัวแบตเตอรี่ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแบตเตอรี่ที่ประกอบที่เห็นผมทำคลิปประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมเพื่อมาใช้ในรถตัดหญ้าครับตัวนี้จะเป็นใช้เซลล์ของKelby ขนาด72แอมป์นะครับมาอนุกรมกัน8ก้อนก็จะได้ไฟสูงสุดที่29โวลต์ก็ถือว่าเพิ่มพละกำลังให้มอเตอร์ปั่นหญ้าได้ต่อเนื่องครับเรามาพูดถึงข้อเสียของมอเตอร์แปลงถ่านตัวนี้ก่อนนะครับคือข้อเสียมันก็คือเวลาเราปล่อยกระแสเข้าไปหนักๆคือมันไม่สามารถควบคุมกระแสได้เหมือนมอเตอร์บัลเลตนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเราทำงานต่อเนื่องหรือว่าไปเจอหญ้าที่หนาๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้โหลดกินกระแสเพิ่มขึ้นทำให้ตรงสายไฟตรงขั้วสายไฟเกิดความร้อนนะครับหลายท่านก็จะเห็นผมทำคลิปมอเตอร์ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสายซิลิโคนครับแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ไม่ได้ทนมากขนาดนั้นเพราะว่าคนลวดมีความทนทานต่อความร้อนอยู่แล้วแต่ไอตัวที่ผมบัดกรีตะกั่วที่บัดกรีลงสายไฟนะครับพอมันถึงอุณหภูมิ100องศาอย่างเงี้ยตะกั่วที่บัดกรีมันละลายมันทำให้สายไฟข้างในมันหลุดผมก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเลเซอร์เชื่อมสายไฟแบบไม่ใช้ตะกั่วก็น่าจะเป็นเพราะความร้อนสะสมของมอเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งมอเตอร์แปลงถ่านก็ขึ้นชื่อในการกินกระแสอยู่แล้วก็การทำความร้อนของมอเตอร์นี้คือแบบสูงมากๆนะครับผมลองเอาไปวัดอุณหภูมิขณะใช้งานอย่างเงี้ยผ่านไป30นาทีอุณหภูมิจะขึ้นมาประมาณ70องศานะครับโหลดก็ตัดหญ้ารกๆหนาๆทั่วไปครับพอไปใช้งานหนักๆต่อเนื่องเป็นเวลา1ชั่วโมงครับมันทำให้ตัวมอเตอร์นี้มันมีความร้อนถึง100องศามันก็เลยทำให้ตะกั่วข้างในละลายครับต้องมาคอยหรือมอเตอร์แล้วก็มาเชื่อมตะกั่วใหม่มันทำให้แบบการทำงานที่ไม่ต่อเนื่องครับต้องมาเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ตลอดถ้าไม่ไปมอเตอร์มันก็ตัวสายไฟที่เขาแถมมาให้มันจะเป็นสายไฟธรรมดานะครับไม่ได้ทนความร้อนทนกระแสอะไรมากมันก็เลยทำให้ตัวนั้นมันละลายช็อตกันครับแต่ว่าขดลวดข้างในถือว่าทนทานในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ใช้ได้ส่วนกล่องคอนโทรลที่ผมใช้ก็คือตามที่ผมเคยสอนประกอบกล่องคอนโทรลไปนะครับมันก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวแต่มันอาจจะมีปัญหาพอใช้ไปนานๆไปแบบอาจจะมีล้อข้างนึงไม่ทำงานอะไรประมาณนี้อยู่ดีๆก็ไม่ทำงานเราก็ต้องมารีเซ็ตคือปิดกล่องแล้วก็เปิดใหม่มันก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมอันนี้คือจุดสังเกตอีกตัวนึงมันอาจจะเป็นเพราะตัวขับได้ขับมอเตอร์บางตัวเป็นหลุด QC มาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะล้อเดียวเป็นล้อไหนก็คือเป็นแค่ล้อเดียวเท่านั้นครับที่มันมีแบบอาการเดี๋ยวจะลองเอาบอร์ดตัวใหม่ลองมาสลับดูว่าน่าจะเป็นกับบอร์ดหรือว่าเป็นกับคุณภาพของบอร์ดแต่ละตัวหรือเปล่าส่วนการควบคุมการใช้งานก็ใช้งานหนักได้ต่อเนื่องมอเตอร์อะไรก็ปกติดีอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ได้ร้อนมากอะไรเลยครับ
ถึงจะเป็นการตัดหญ้าที่แบบใช้แบบปีนถือว่าชันเลยทีเดียวนะครับใช้ในการตัดในทางลาดชันได้ดีเลยทีเดียวถ้ามันไม่ติดถ้าส่วนใบตัดหญ้าไม่ติดก็คือสามารถไปได้ทุกที่ครับอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องไปแก้ไขนะครับก็คือในระยะห่างของล้อคือเวลาเราตัดไปอย่างเงี้ยครับถ้าพื้นที่เรียบๆที่มันไม่มีแบบเป็นเนินเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำงานได้ปกติดีอยู่แต่ว่าพอเราไปเจอไอ้ที่มันเป็นเนินแล้วมันจะไปค้ำตัวคานของรถมันทำให้ล้อทั้ง4ตัวเนี่ยครับขวิดดินไม่ได้นะครับล้อมันไม่ค่อยแตะพื้นมันก็เลยทำให้แบบมันเดินไม่ได้มันติดท้องอะไรประมาณครับด้วยความที่ว่าเราทำตัวนี้ขึ้นมาไม่ได้ทำระบบยกใบตัดหรือว่ายกทำให้รถมันสูงขึ้นนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดแก้ไขอีกตัวหนึ่งที่ต้องเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ส่วนการทดสายพานมูเล่นะครับคือผมใช้มูเล่ตัวที่ติดกับมอเตอร์จะเป็นมูเล่2นิ้วแล้วก็เป็นมูเล่ที่ติดกับใบตัดเป็น 5.4 นิ้วนะครับผมลองทดรอบลงมานะครับตัวมูเล่ที่ติดมากับใบพัดอย่างเงี้ยผมลมทดรอบใส่เป็น2นิ้วต่อ2นิ้วจะเป็นรอบเหมือนกันกับมอเตอร์คือ 3,000 รอบนะครับพอลองตัดแล้วจริงๆแล้วพอรอบมันสูงมันสูงมันรู้สึกว่าแรงรอบมันสูงมันก็จริงแต่ว่าพอไปเจอหญ้าหนาๆอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะตัดต่อเนื่องได้เพราะว่ามันเหมือนไม่มีแรงครับมีแต่ความเร็วของรอบเฉยๆก็เลยต้องทดกลับมาเหมือนเดิมก็คือใช้มูเล่ตรงมอเตอร์2นิ้วแล้วก็ใช้ตรงเฟืองตัดหญ้าเป็น 5.4 นิ้วก็ถือว่ารอบใช้ได้ทำงานได้ดีเลยทีเดียวครับขนาดมอเตอร์ตัวนี้เป็นขนาด1แรงยังสามารถตัดหญ้าทั่วไปได้สบายอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนเครื่องยนต์สักเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบตัดพวกกิ่งไม้อะไรได้ขนาดที่แบบนิ้วโป้นิ้วชี้อะไรประมาณนี้ตัดได้แต่ว่าอาจจะตัดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เน้นตัดหญ้าตามขอบตามไหลทางอันนี้เป็นอะไรที่เวิร์กที่สุดนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่ผมใช้ตัดหญ้าครั้งแรกครับมันจะเป็นรกๆมากนะครับแต่ตอนนี้พื้นที่ที่ผมทำมันก็จะดูมันโล่งมากขึ้นเพราะว่าจะเป็นตัวที่ผมใช้ทดสอบในการตัดหญ้านะครับคือส่วนนี้จะเก็บไว้สำหรับทดสอบเลยว่าถ้ามันมีปัญหาตรงไหนก็จะไปแก้ตรงจุดโอเคครับ EP นี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็มาบอกเล่าความคืบหน้าว่าเครื่องตัดหญ้าที่ผมสร้างขึ้นมาตัวเนี้ยมันคุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต้องแก้ตรงไหนส่วนจุดแก้ต่อไปที่จะแก้ตรงไหนบ้างแล้วก็ปรับปรุงแล้วมันดีขึ้นยังไงเดี๋ยวรอติดตาม EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย